แต่ผู้บุกรุกดูเหมือนจะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเช่นกันฝ่ายนั้นสลัดตัวหลุดจากการเกาะกลุ่มของเคนจิและชกเข้าที่ใบหน้าแต่ชายหนุ่มก็ใช้แขนปัดก่อนส่งหมัดของตนเข้าที่ลำตัวพร้อมกวาดเตะไปข้างหน้าจนมันล้มลงกับพื้นหากไม่นานผู้บุกรุกก็เริ่มตั้งหลักได้และแล้วการต่อสู้ที่ดุเดือดก็เริ่มขึ้นร่างสูงใหญ่นั้นถมเข้าใส่เคนจิจนชายหนุ่มเสียหลักเซไปกระแทกเข้ากับโต๊ะตัวเตี้ยและทำให้แจกันใบเครื่องที่วางนั้นร่วงลงไปแตกกระจายบนพื้นก่อนที่จะฉวยเอาโคมไฟที่อยู่ใกล้มือขว้างไปที่เคนจิอีกครั้งการฝึกฝนและสัญชาตญาณทำให้พลิกตัวหลบได้ในทันเสี้ยววินาทีโคมไฟอันนั้นจึงลอยละลิ้วไปกระทบผนังแตกกระจายเสียงอากาศแหวกดังวืดเมื่อหมัดของผู้บุกรุกเวียงผ่านศีรษะพร้อมกันนั้นเคนจิก็ใช้มือซ้ายปัดแขนผู้บุกรุกออกด้านข้างตามด้วยการใช้สันมือขวาฟันไปที่ซอกคออย่างแรงวาดลวดลายของนักคาราเต้ที่มีชั้นเชิงเหนือกว่าด้วยลูกเตะที่ข้อพับทำให้อีกฝ่ายล่วงลงไปกองกับพื้นแกต้องการอะไรบอกมาเขาตะคอกถามหลังจากที่จับแขนของผู้บุกรุกไพ่หลังแล้วบิดแต่เมื่อมันไม่ยอมตอบเขาก็เพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆจนมันร้องขางออกมาด้วยความเจ็บปวดโครมเสียงประตูหน้าถูกกระแทกให้เปิดออกชั่วขณะที่เคนจิเสียสมาธิและหันกลับไปมองผู้ที่ก้าวเข้ามาใหม่พร้อมอาวุธผู้บุกรุกที่เข้าจับกุมอยู่ก็สะบัดตัวหลุดพร้อมเพ่นไปที่ระเบียงแล้วปีนข้ามไปยังทางหนีไฟผู้มาใหม่ดูเหมือนจะไม่สนใจเคนจิเขารีบตามคนร้ายไปทันทีคู่ต่อมาเสียงก็ก้องสะท้านไปทั่วทางเดินที่มืดสนิทเมื่อร่างของผู้บุกรุกกิ้งหลุดตกลงไปกองอยู่บนเชิงบันไดเมื่อตามลงไปพวกเขาก็พบว่าผู้บุกรุกคอหักตายเสียแล้วจอร์จถอนหายใจออกมาเมื่อเห็นสภาพการตายของวิทตำรวจสารเลวในทีมของตนไม่มีใครในทีมรู้นอกจากจอร์จว่าเคนจิเก่งกาจเรื่องการต่อสู้มากเพียงใดจอร์จเคยเห็นชายคนนี้เล่นงานพวกนักเลงร่างโตถึง5 คนจนหมอบราบคาบและเดินออกมาโดยไม่มีแม้รอยขีดข่วนคนในทีมล้วนคิดว่าเคนจิมีดีเพียงแค่ใบหน้าหล่อเหลาและมีเงินมากมายซ้ำยังนึกดูถูกจอร์จที่เกรงใจอีกฝ่ายมากจนเกินไปแต่ก็เพราะความประมาทในหน้าอ่อนๆนั่นแหละไอวิทถึงต้องมาตายอย่างนี้ไม่ใช่การตายที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่จอร์จพูดพร้อมกับเก็บปืนใส่ซองข้างกายแต่เขากลับถูกเคนจิผลักร่างไปติดกำแพงและจ่อปืนที่ศีรษะด้วยท่าทางเดือดด้านเฮ้นายบ้าไปแล้วหรือไงจอร์จประท้วงเสียงขุ่นนายมาที่นี่ทำไมนั่นมันคนของนายไม่ใช่หรือเคนจิเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงบ่งบอกถึงสัญชาตอันตรายการปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลันของอีกฝ่ายทำให้เกิดความหวาดระแวงไม่ไว้ใจให้ตายสิเคนจิฉันตามมันมาเพราะสงสัยว่ามันจะเป็นหนอนบ่อนไส้ถ้าฉันคิดจะฆ่านายฉันก็ทำตั้งแต่ตอนพังประตูเข้ามาแล้วจอห์นให้เหตุผลที่ฟังดูมีน้ำหนักพยายามระงับคำสะถมอย่างหยาบคายของตนเองไว้เมื่อเห็นเปลวไฟในดวงตาสีเทาตรงหน้าถึงอย่างนั้นแสงก็ยังยั่วอยู่ดีในตาคู่คมเป็นประกายฉันเข้าใจและขอโทษด้วยว่าแต่คุณนับดาวล่ะเธออยู่ในห้องนอนฉันเพิ่งให้เธอกินยานอนหลับเข้าไปเธอจะได้พักผ่อนมีหน้าเสียงดังขนาดนี้แล้วยังไม่ตื่นฉันว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมาเห็นสภาพห้องของตัวเองเธอต้องกรี๊ดแตกแน่ๆฉันไม่ห่วงเรื่องนั้นนักหรอกเคนจิตัดบทเสียงเข้มแล้วเดินกลับไปที่ห้องของนับดาวความตึงเครียดเหมือนจะบีบเป็นเกลียวอยู่ในตัวของเขาด้วยสาเหตุอื่นๆและจอยก็ดูออกฉันจะพาพวกนายไปเซฟเฮาส์เธอจะได้ปลอดภัยไม่ฉันไม่ไว้ใจทีมของนายพวกนายมีหนอนบ่อนไส้และมันคงไม่มีแค่คนเดียวแน่ๆเคนจิตอบโดยไม่เสียเวลาคิดเรากำลังหาตัวพวกมันอยู่ตอนนี้ชีวิตพวกนายอยู่ในอันตรายสิ่งที่พวกมันตามหาอยู่สำคัญมากและมันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกนายปลอดภัยและหาทางจบเรื่องนี้ฉันดูเหมือนคนโง่หรือไงเคนจิหันกลับไปมองคนพูดเมื่อเห็นดวงตาที่หลี่ลงอย่างน่ากลัวจอร์จก็ยิ้มแย่และรีบเสริมว่าเปล่านายดูเหมือนคนโกรธสุดขีดพร้อมที่จะกระโจนหักคอคนฉันจะดูแลผู้หญิงของฉันเองเคนจิเอ่ยเสียงเย็นชาและราบเรียบความรู้สึกอยากปกป้องนั้นรุนแรงจนตัวเขาเองยังแปลกใจแต่ที่แน่ๆก็คือเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจได้ว่านับดาวจะปลอดภัยใช่ว่าตระกูลของเคนจิจะมาอยู่ตรงจุดนี้โดยไม่สร้างศัตรู
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อในอดีตธุรกิจของตระกูลอยู่ในด้านมืดที่มักขัดแย้งกับพวกผู้มีอิทธิพลอื่นๆหลังจากที่เกิดเรื่องกับท่านตาเคนจิก็รอบคอบกว่าเดิมบ้านของเขาคือป้อมปราการชั้นดีเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของชายหนุ่มก็คือครอบครัวและตอนนี้เขาก็คงต้องรวมนับดาวเข้าไปในนั้นด้วยอีกคนเคนจิก้มลงมองดูร่างบางที่ยังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียงคิดว่าหลังจากฤทธิ์ยาหมดและตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ที่ไหนและรู้ว่าเขาพาเธอมาถึงที่นี่ได้อย่างไรนับดาวจะต้องยั่วมากแน่ๆแม่สาวหัวแข็งเขาคิดยิ้มแล้วจุ่มพิษที่หน้าผากของเธอด้วยความอ่อนโยนสูดหายใจลึกเพื่อดมกลิ่นหอมจากกายเธอและนิ่งฟังเสียงลมหายใจในความมืดมิดของราตรีการเวลาผ่านไปครู่หนึ่งเคนจิรู้สึกว่าตนสงบลงเมื่อคิดว่าเธอจะปลอดภัยในปราการแห่งนี้หลับให้สนิทนะเจ้าหญิงของผมจะคอยดูแลคุณเองแสงแดดยามเช้าทอทับเข้ามาในห้องนอนทำให้นับดาวบิดตัวอย่างเกียจคร้านแต่เมื่อฝ่ามือของเธอลูบไปบนผ้าปูที่นอนนุ่มรู้สึกถึงกลิ่นหอมแปลกหญิงสาวก็ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจที่นี่ไม่ใช่ห้องพักของเธอมาทำอะไรที่นี่แล้วมาได้ยังไงตื่นแล้วหรือคะนับดาวหันขวาไปตามเสียงที่ได้ยินแล้วก็เห็นหญิงสูงวัยกลางคนในชุดยูกะตะแบบญี่ปุ่นยืนสงบอยู่ไม่ห่างนักที่นี่ที่ไหนแล้วคุณเป็นใครคะนับดาวถามรัวด้วยความตื่นตระหนกที่นี่ก็คือบ้านของตระกูลยามากุชิค่ะฉันชื่อมิโนริเป็นแม่บ้านอีกฝ่ายตอบกลับด้วยรอยยิ้มใจดียามากุชิหญิงสาวอ้าปากค้างก่อนจะเรียกสติตัวเองกลับมาอีกครั้งหมายความว่านี่คือบ้านของเคนจิอย่างนั้นหรือใช่ค่ะที่ญี่ปุ่นหญิงสาวถามซ้ำเอาให้แน่ๆใช่ค่ะแม่บ้านยิ้มรับอ่อนโยนคุณเคนจิให้ดิฉันมาดูว่าคุณตื่นหรือยังตอนนี้อาหารเช้าพร้อมแล้วถ้าคุณหิวดิฉันจะพาไปห้องรับประทานอาหารพอได้ยินอย่างนั้นนับดาวก็เกิดอาการพูดไม่ออกไปชั่วขณะพร้อมกันนั้นก็พยายามอย่างยิ่งไม่ให้ตัวเองกัดฟันกอดๆที่แสดงถึงความโกรธออกมาเคนจิอยู่ที่ไหนคะห้องรับประทานอาหารค่ะทางพูดยังไม่ทันจบร่างบางก็ผุดพลันออกไปตามนิ้วที่ชี้ของแม่บ้านด้วยความโกรธเสียแล้วตอนนี้อารมณ์โกรธของนับดาวอยู่ในขั้นทุบทำลายหรือบีบคอใครบางคนและใครคนนั้นก็คือเคนจิยามากุชิเทเลอร์อิตาบะงี่เง่าเอาแต่ใจเธอเดินตรงไปตามทางที่แม่บ้านบอกและเลี้ยวเปิดเข้าไปยังห้องหนึ่งเมื่อได้ยินเสียงฮับเพลงอย่างอารมณ์ดีของคู่อาฆาตเคนจิเดินเข้ามาพร้อมถาดอาหารเช้าหากเป็นสถานการณ์อื่นหัวใจเธอคงต้องกระตุกกับภาพชายหนุ่มหล่อเหลาในผ้ากันเปื้อนแต่ตอนนี้เธอไม่รู้สึกถึงอะไรนอกจากความโกรธชายหนุ่มวางถาดลงบนโต๊ะรับประทานอาหารตรงหน้าเธอแล้วยิ้มทักทายหิวหม่ายอาหารเช้าเพิ่งเสร็จพอดีคนถูกทักเดินอาดไปหาแล้วใช้นิ้วชี้จิ้มอกกว้างของเขาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวฉันมาทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่คุณทำได้ไงคุณพาฉันมาญี่ปุ่นได้ไงก็ผมมีเครื่องบินส่วนตัวแล้วก็มีเส้นสายนิดหน่อยเคนจิเล่าด้วยท่าทางไม่รู้ร้อนรู้หนาวราวกับการพาคนหมดสติขึ้นเครื่องข้ามประเทศเป็นเรื่องปกติแบบนี้เข้าข่ายลักพาตัวเลยนะรู้ไหมหญิงสาวคำรามไส้อย่างเหลืออดเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองผมจำเป็นต้องทำตอนนี้ผมให้ข่าวว่าคุณหลบมาฉลองแชมป์กับคนรักคงจะพอทำให้พวกนั้นกลบข่าวเรื่องที่คุณมีส่วนพัวพันกับการตายของมิเชลลงได้เสียงห้าวเข้มงวดขึ้นมาทันทีบ้าจริงชื่อเสียงฉันก็ป่นปี้หมดพอดีก็เลือกเอาระหว่างชื่อเสียงกับชีวิตโชคดีแค่ไหนที่คุณรอดมาจนถึงป่านนี้ฉันจะกลับบ้านฉันยังมีการแข่งขันรออยู่ฉันต้องฝึกซ้อมคุณจะจับฉันมาขังไว้อย่างนี้ไม่ได้เธอตะโกนใส่หน้าเขาคุณจะบ้าหรือไงคุณจำเป็นต้องอยู่ที่นี่คุณไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรอยู่ข้างนอกนั้นอันตรายมากสำหรับคุณเคนจิท้วงก่อนจะเล่าเรื่องที่เจ้าหน้าที่วิทย์บุกเข้ามาเพื่อหวังทำร้ายเธอตอนหลับนับดาวถึงกับอึ้งเมื่อฟังเรื่องราวจนจบดูเหมือนมันจะเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดลงง่ายๆแต่กันนั้นเธอก็ยังยืนยันความต้องการเดิมอย่างดื้อดึงยังไงฉันก็ต้องกลับไปเตรียมตัวการแข่งรถอาจจะไม่มีความหมายกับคุณแต่มันมีความหมายกับฉันใช่การแข่งรถไม่มีความหมายกับผมแต่คุณมีผมจะไม่ยอมปล่อยคุณไปเสี่ยงเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะอ้างยังไงก็ตาม
เขาขัดด้วยความดื้อดึงที่มากพอกัน คุณจะขังฉันหรือไง ถ้าจำเป็นผมก็จะทำคนผู้แสดงอาการฉุนเฉียว หัวเสียอย่างเห็นได้ชัด คุณไม่มีสิทธิ์ อยากให้ผมถามความเห็นพี่ๆน้องๆของคุณไหมล่ะ อย่าเอาพวกเขามาเกี่ยวด้วยนะ เคนจิโค้งศีรษะอย่างเหนื่อยใจกับการดื้อรั้นของเธอ คุณแคร์พวกเขาแล้วไม่แคร์บ้างหรือว่าถ้าคุณเป็นอะไรไป พวกเขาจะเสียใจแค่ไหน การแข่งรถไม่ได้จัดขึ้นแค่ปีนี้ปีเดียว มันจัดขึ้นทุกปี คุณพลาดปีนี้ก็ยังมีปีหน้า แต่ถ้าเจเนคิงได้ตัวคุณไปแล้วก็ คุณจะไม่มีทางอยู่ได้ถึงปีหน้าหรอก ความคิดนั้นทำให้เธอตัวสั่น คุณคิดจะขู่ฉันอย่างนั้นหรือ คุณก็รู้ว่าผมไม่ได้ขู่ ถ้าคุณไม่คิดถึงตัวเอง คุณก็น่าจะคิดถึงคนอื่นๆบ้าง พวกนั้นต้องพลอยเป็นอันตรายไปด้วยแน่ เขายกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดด้วยรู้ดีว่านับดาวแคร์พี่น้องของตนมากแค่ไหน หลังจากจ้องมองกันยันเชิงด้วยสายตาอันเยือกเย็นคู่หนึ่ง นับดาวก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เคนจิพูดมีเหตุผล แม้จะดื้อแต่เธอก็ไม่ได้โง่ เธอเข้าใจถึงความรุนแรงของสถานการณ์ที่ตนเผชิญอยู่ แต่หากกลับไปในตอนนี้ก็เท่ากับนำอันตรายไปสู่คนใกล้ชิดด้วย หญิงสาวยกมือเสยผมเงางามของตนด้วยท่าทางว้าวุ่น ท้ายสุดก็ไม่อาจหาเหตุผลหนักแน่นมาคัดง้าง เรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะรับมือได้เพียงลำพัง ผมว่าคุณกำลังโมโหหิวนะ เอาล่ะทานอาหารเช้าซะ เขาเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของเธอ คุณทำเองเหรอ เธอถามอย่างแปลกใจชายตามองไปยังผ้ากันเปื้อนที่เขาสวมอยู่ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าคมเมื่อเขาถอดผ้ากันเปื้อนออกแล้ววางบนเก้าอี้ข้างๆเธอ ผมใช้เวทมนต์เสกมันขึ้นมานะ ดวงตาสีเทามีเสน่ห์มากขึ้นเวลายิ้ม มันทำให้หญิงสาวใจอ่อนลงอีกครั้ง กันนั้นเธอก็ยังแซงทำปากยื่นอย่างไม่พอใจเมื่อสุดนั่งลงบนเก้าอี้ กวนโมโหไม่มีใครชอบพวกกวนโมโห และอดเก่งหรอกนะจะบอกให้ เธอแขวะขณะที่เอื้อมมือไปหยิบข้าวห่อสาหร่ายมากิน พอทานไปได้สัก2-3 คำเธอก็พบว่าตัวเองหิวกว่าที่คิด ไม่จริงหรอกขนาดผมยังชอบคุณเลย เขาบอกและชี้ปลายนิ้วหัวแม่มือ ปัดเศษข้าวออกจากคางของเธอ กระแสไฟฟ้าที่วูบวาบขึ้นมาจากการสัมผัสของเขาทำเอาสมองของนับดาวช็อตจนคิดอะไรไม่ออก แต่หญิงสาวก็ดึงมันกลับมาในวินาทีสุดท้าย พร้อมทั้งเอนกายไปข้างหลัง หลีตามองอย่างไม่พอใจ ฉันไม่ได้กวนโมโหและไม่เคยอวดเก่ง เหรอ เคนจิเลิกคิ้ว ยิ้มอารมณ์ดีกับปฏิกิริยาตอบโต้นั้น นับดาวจะรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ใบหน้างดงามหากดื้อรั้นนั้นมีสีเลือดฝากแต่งแต้มอยู่ ถึงแม้จะยังว่างท่าห่างเหิน แต่เคนจิก็รู้สึกได้ว่าช่องว่างระหว่างกันเริ่มแคบลงโดยที่เธอแทบไม่รู้ตัว นับดาวตั้งหน้าตั้งตากินแทนที่จะทะเลาะกับเขา มันเป็นเหมือนสงครามที่เธอจะไม่มีวันชนะ นอกจากจะพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเสียก่อนต้องยอมรับแล้วว่าอิตาบ้านี่ทำอาหารเก่งจริงๆ เมื่อข้าวปั้นหมดลงหญิงสาวก็ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา และพบว่ามันมีรสชาติอร่อยพอๆกัน อยากรู้จังว่าอิตาบ้านี่เรียนทำอาหารจากไหนและเรียนเพื่อใคร ความคิดนั้นผุดขึ้นมาในหัวด้วยความริษยานิดๆ คุณบอกว่าครั้งหนึ่งคุณเคยค้าขายกับเจไนท์คิงด้วยใช่ไหม หญิงสาวหาเรื่องอื่นมากบเกลื่อนด้วยความคิดฟุ้งซ่านของตนเอง ใช่ ผมเคยค้าอาวุธเถื่อน เขาตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน หากดวงตาเย็นเยือกจ้องมองเธออย่างค้นคว้า ตอนจบใหม่ๆผมกลับไปรับช่วงต่อธุรกิจของครอบครัว แต่พอเห็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าของมัน ผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย ซึ่งครอบครัวของผมก็เห็นด้วย ตอนนี้มันไปได้สวยฉันไม่ต้องกลับไปทำอะไรอย่างนั้นอีก ฉันไม่ได้อยากรู้อะไรขนาดนั้นซะหน่อย เธอเอ่ยด้วยเสียงอ้อมแอม แต่ผมอยากให้คุณรู้ ผมไม่อยากให้คนที่ผมรักไม่ว่าใคร ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอย่างนั้นอีก อย่าใช้คำว่ารักมากไป เดี๋ยวพอเจอคนที่ใช่แล้วมันจะไม่ขลัง หญิงสาวดักเขาอย่างไม่พอใจ และถามขึ้นโดยไม่ให้เขามีโอกาสโต้แย้งในข้อนั้น และเราจะเอาไงต่อไป ก็หาให้ได้ว่าอะไรที่พวกมันตามหาอยู่ ผมเจอนี่ในกระเป๋าเสื้อของคุณ และคิดว่ามันต้องไม่ใช่ของคุณแน่ ก็ไม่ใช่ของฉันนะสิ และฉันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในกระเป๋าเสื้อฉันได้ยังไง หญิงสาวเพ่งมองแผ่นวงจรโลหะในมือของเขาอย่างสงสัย คิดให้ดีสิ
บางทีมันอาจหลุดออกมาจากกระเป๋าเสื้อของมิเชล จริงด้วยสิ พวกคนร้ายถามว่ามิเชลเอาอะไรให้ฉันก่อนตายหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเจ้าสิ่งนี้ ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างกว่าเดิมเมื่อระลึกได้ ก็อาจเป็นได้ ดวงหน้าหล่อเหลามีท่าทางขุ่นคิดมากกว่าเดิม ว่าแต่มันคืออะไร มันคือชิปหน่วยความจำ จากที่เห็น สายตาของเคนจิหลีลงเมื่อทบทวนบางอย่าง มันเหมือนของราคาแพงที่ใช้ในกองทัพหรือการวิจัยสำคัญผมไม่แน่ใจนัก แต่คิดว่าคงมีคนที่พอจะปรึกษาได้ ทำไมเราไม่ส่งมันให้คุณเจ้าหน้าที่พิเศษคนนั้นล่ะคะ เรื่องมันจะได้จบ นับดาวคิดอย่างง่ายๆ ทีมของเขามีหนอนบ่อนไส้ และผมไม่แน่ใจนักว่ามันจะเป็นการฉลาด หากเราเอาไปให้เขาในตอนนี้ โดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อีกอย่างผมไม่สนิทกับเขาพอที่จะรู้ว่าเขาไว้ใจได้หรือเปล่า หญิงสาวพยักหน้าไว้ใจในการตัดสินใจของเขาอย่างเต็มที่ มันเป็นบางอย่างที่คืบคลานเข้ามาครอบงำและเริ่มเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดของเธอที่มีต่อเขาไปอย่างช้าๆ